สวัสดีครับในช่วงโค้งสุดท้ายครับของการลงทะเบียนประกวดปั้นเฟดยีน Pickerwork Fade Contest Volume 3แล้วก็ Indigo Invitational Y5 ครับผมครับผมในคลิปนี้เราก็เลยขอเอาใจสายปั้นเฟดโดยการมารีวิวกางเกงยีนผ้าหนาครับที่มีอยู่ตอนนี้มาเอาใจนักปั้นเฟดและคนที่กำลังเล็งกางเกงที่จะไปลงแข่งเลยนะครับที่จะมารีวิววันนี้จะเป็นผ้าในกลุ่ม Super Heavyweight On เลยครับผมหรือที่ Pickerwork เราเรียกว่า Fat Picker ก็คือผ้าที่มีน้ำหนักมากกว่า23ออนขึ้นไปนั่นเองครับผมโดยวันนี้นะครับก็จะมีมาทั้ง3ตัวนะครับตัวแรกก็จะเป็น23 MD หรือ23 on Mother ครับครับผมตัวที่2นะครับ23 ZZU 23 on Unsun Fry ครับและตัวสุดท้ายนะครับ27 on 27 GTT Plus Tender ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลย23 MD ครับได้เลยครับผมนี่คือกางเกงยีนนะครับตัวผ้ารหัส23 MD ของเราสำหรับตัวผ้ารุ่นนี้นะครับจะมาในน้ำหนัก23ออนพร้อมกับได้พุ่งด้านในนะครับที่เป็นสีมัดเดอร์สีน้ำตาลโครนสีโครนเราก็เลยเรียกว่า23ออนมัดเดอร์นั่นเองตัวได้ยืนครับจะเป็นสีอินิโก้ย้อมมาแบบเข้มลึกเลยครับผมแล้วก็ส่วนตัวได้พุ่งเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนซึ่งเวลาเฟดอะครับมันก็เลยจะเห็นมิติของสีน้ำตาลอ่อนๆที่อยู่ด้านในทำให้เหมือนเฟดมีความติดสีสนิมเล็กน้อยออกแนวเซอร์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบยีนผ้าหนาสีเข้มย้อมลึกครับผมครับ23 MD เนี่ยจะตอบโจทย์เพื่อนๆมากๆเลยในตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นผ้าในกลุ่มที่ปั่นเส้นได้แบบสเตรทก็คือเป็นเส้นได้แบบเส้นตรงครับครับผมย้อมลึกย้อมเข้มทอแน่นเอาใจสายคนที่ชอบเฟดแบบคมชัดครับผมด้านในก็จะเป็นเส้นเรียบเตสยานเหมือนกันครับผมเพราะด้วยคุณสมบัติของผ้าหนาครับผ้าที่มันหนาเนาะเราจะต้องใช้เส้นได้ทอครับที่มันมีไซส์ใหญ่พอเส้นได้มันไซส์ใหญ่ใช่ไหมครับมันก็สามารถย้อมสีอินิโก้เข้าไปได้หลายรอบหลายชั้นเวลาเฟดนะครับสีมันก็จะค่อยๆหลุดออกทำให้เฟดมีมิติที่สวยงามรวมไปถึงผ้าหนาก็จะมากับผ้าก็จะมีความแข็งทำให้การคงของรอยยับเนี่ยมันสามารถคงรูปได้ดีเวลาเฟดก็จะมีความคมชัดสูงไฮคอนทราสต์ผมว่าพอสีน้ำเงินเข้มครับสีอินิโก้มันเมิร์จรวมกับสีน้ำตาลอ่อนๆเนี่ยมันได้เฉดสีที่ออกมาสวยงามมากครับผมเรามาดูผ้าตัวที่2กัน23 ZZU ครับผมลืมบอกไปตัว23 MD จะเป็น Sun Fry ครับผมก็คือผ้าที่ผ่านกระบวนการทำให้หดมาแล้วส่วนตัวนี้เป็น ZZU เนี่ยจะเป็นผ้า Unsun Fry ซึ่งยังไม่ได้ผ่านกระบวนการทำให้หดมาครับซึ่งตัวนี้จะมี texture ที่มีรู้สึกว่าเนื้อผ้ามีผิวของมีความเป็นวินเทจเฉดสีใช่ครับเฉดสีมีความน้ำเงินครับผมเป็นน้ำเงินเข้มตัวนี้ก็ย้อมมาแบบ Deep Indigo เช่นเดียวกันสีมีความเข้มลึกครับอันนี้จะเป็นสีในแบบเป็นผ้าซันฟลายนะครับทีนี้ผมมีจิบมาแล้วนะครับก็จะเป็นแบบวันวอตไปแล้วเห็นไหมฮะดูความแตกต่างของเขานะครับนี่พอผ้าที่เป็นซันฟลายอะครับข้อดี1การที่มันหดแล้วก็บิดตัวสูงเนี่ยข้อดีของมันคือผ้ามันยังคงเท็กเจอร์ของผ้าไว้ได้อย่างเต็มที่เราจะเห็นเท็กเจอร์ของเส้นได้เท็กเจอร์ของผ้าเนี่ยอยู่ครบถ้วนเลยเราจะเห็นว่าผ้ามันจะมีความฟูขึ้นขนคนที่ชอบสายแบบยีนผ้าหนาแต่ยังมีเหมือนมีความคลาสสิกเนาะได้พุ่งด้านในเป็นสีขาวแล้วก็ผ้ามีเท็กเจอร์โหดๆขึ้นขนแบบนี้ก็23 ZZU ตอบโจทย์เลยครับผมให้ดูสีเรามาดูสีเทียบกันอีกทีนึงครับพอหลังจากซักอะครับผ้ามันจะมีความน้ำเงินขึ้นมาเลยเนาะใช่แล้วแล้วก็เห็นความฟูเนี่ยขนของผ้ามันก็ถูกเครื่องปั่นให้ฟูขึ้นมาเลยครับหน้าอย่างที่บอกไปครับผ้า Unsun Fry เนี่ยโดยยิ่งการทอแบบ Right Hand to View หรือว่าผ้าเฉียงขวาเนี่ยมันจะมีการหดและมันก็มีอัตราการบิดด้วยใช่เห็นจากตัวฝั่งที่ผมถือได้เห็นไหมฮะสังเกตได้จากที่บริเวณขาซ้ายครับนี่คือบริเวณริมนะครับจะอยู่ตรงริมแต่ว่าพอตัวที่ซักแล้วครับริมมันจะถูกบิดขึ้นหน้าขึ้นมาเป็นเอกลักษณ์ของผ้าในรูปแบบซันฟลายเรียกว่าแบบใครชอบผ้าสายโหดบิดอย่างเงี้ยเท็กเจอร์ฟูตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับไปครับตัวต่อไปมาตัวต่อไป27 GDT 27 on Giza Cotton Tough Tender ตัวนี้ครับชื่อบอกว่าเป็น Giza Cotton ก็คือ Giza เป็นหมายถึงว่าเป็นคอตตอนจากประเทศอียิปต์ส่วน Tough Tender ก็แปลว่าหนาแต่ว่านุ่มด้วยตัวคุณสมบัติของเส้นใยผ้ามันก็จะมีความนุ่มสบายบนผ้าที่มีน้ำหนักขนาดนี้นะครับเพราะ Pickerwork เราออกแบบผ้าเองทั้งหมดครับผมอย่างตัวนี้เราอยากทอผ้าที่เหมือนหนาที่สุดที่เหมือนโรงทอที่เราสั่งทอครับเป็นผ้าน้ำหนักมากที่สุดที่เขาเคยทำรวมไปถึงเป็นผ้าน้ำหนักมากที่สุดที่ทาง Pickerwork เคยทำด้วยครับก็เลยเลือกเป็นน้ำหนัก27ออนแต่ว่า27ออนจะทำยังไงให้ยังสามารถใส่ได้จริงในทุกๆวันอยู่เราก็เลยเลือกไปที่ Egyptian Cotton ที่มีเส้นใยที่มีความนุ่มยาวละเอียดมากๆตอบโจทย์ทั้งการออกแบบผ้าตอบโจทย์กับผู้สวมใส่ที่อยากจะได้ผ้าหนาแต่เนื้อสัมผัสเนี่ยนุ่มสบายครับปั่นเฟดได้สวยด้วยเพรา
ราะว่าปกติเนี่ย Egyptian Cotton เนี่ยมันจะไปใช้กับพวกที่เป็นเครื่องนอนหรือว่าเสื้อเชิ้ตที่ต้องการความนุ่มลื่นก็ยังไม่ค่อยมีใครนำมาทำในกางเกงยีนเท่าไหร่พี่ก็เวิร์กเราก็เลยเลือกตัวนี้มาสัมผัสมันนุ่มจริงๆครับนุ่มครับเนี่ยครับผมให้ดูเลยมันมีความแบบนุ่มลื่นมาก ใส่สบายมากๆตัวนี้ด้วยพอมันเป็น Egyptian Cotton นะครับคุณสมบัติของมันนอกจากความนุ่มแล้วมันก็ยังสามารถดูดซึมสีนิโก้ได้ดีดูดซับสีนิโก้ได้ดีครับครับผมทำให้เฟดเนี่ยยิ่งมีความมีมิติมีความฉ่ำลึกและยิ่งเป็นเส้นได้เบอร์ใหญ่ด้วยก็ประมาณนี้ของตัวเนื้อผ้าเนาะใช่แล้วเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูเทียบกันอีกทีนึง3ตัวเผื่อให้เห็นเฉดสีว่าแต่ละตัวเฉดสีต่างกันอย่างไรหยิบมาให้เฉดสีก็จะประมาณนี้เลยครับครับผมลองดูว่าเพื่อนๆชอบทางไหนไปทางนั้นเลยครับโอเคต่อมาเรามาเข้ากันที่ดีเทลเดี๋ยวเรามาเข้าในเรื่องของตัวดีเทลแมทเทียลของกางเกงยีนผ้ารหัส 23 MD กันเลยครับผม 23 MD เนี่ยผมขอเท้าความไปก่อนมันเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนามาจากรุ่น 22 MD ซึ่งเป็นผ้าที่มีคาแรคเตอร์โดดเด่นมากแล้วก็ได้รับความนิยมทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศครับเป็นรุ่นตอนนั้นออกมาในช่วง Indigo Invitational Y2 ครับแล้วก็มีคุณฮอนหนึ่งในนักปั้นของเราเนี่ยนำไปใส่แข่งในรายการนี้แล้วก็ต่างชาติเห็นก็ทำให้ Picklework เนี่ยได้เป็นที่รู้จักจากรายการนี้เลยตัวนี้เลยก็ถูกพัฒนามาเป็น 23 MD มีความหนามากยิ่งขึ้นสีมีความเข้มลึกมากยิ่งขึ้นครับผมเรื่องมาที่ป้ายหนังเลยครับป้ายหนังก็จะเป็นป้ายหนังเฉพาะรุ่นนี้เราใช้เป็นหนังวัวจากประเทศญี่ปุ่นครับผมนำมาสกรีนแล้วก็ปั๊มลึกแล้วก็สอดเข็มขัดได้เหมือนเดิมสีนี้จะมีการเล่นสีที่ออกประมาณแดงเลือดหมูหรือว่าไปทางโคโดแวนนิดนึงครับผมก็จะอยู่ตรงนี้ที่เป็นพาร์ทแล้วก็23 MD ครับก็จะมีอยู่ที่เป็นอาร์คโลโก้ที่เป็นการเดินลายด้วยมือครับผมจะเป็นเดินลายด้วยมือซึ่งเราวาดแล้วก็เดินลายด้วยจักรเข็มเดียวครับผมจะเป็นสีเดียวกันด้านหน้าครับผมจุดเด่นนี่กระดุมเงินครับผมอย่างที่บอกไปก็คือพิกเวิร์กเราจะใช้เป็นกระดุมเนื้อเงินแท้ครับผมผลิตจากเนื้อเงินแท้ซิลเวอร์925นำมาหล่อแล้วก็ขัดแต่งด้วยมือแบบงานจิวเวลรี่เลยครับแต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่เหมือนกระดุมในรุ่นอื่นๆเพราะว่ากระดุมนี้จะเขียนว่า Fat Picker ครับซึ่งเราก็จะใช้กระดุมนี้กับผ้าที่มีน้ำหนัก23ออนขึ้นไปส่วนเม็ดกลางเป็นยังไงบ้างครับพี่หนึ่งเม็ดกลางเราจะใช้เป็นตัวแท่งทองเหลืองนะครับแบบตันกลึงขึ้นรูปมาทีละเม็ดจากนั้นขัดแต่งด้วยมือกลึงให้เป็นเม็ดเลยไม่มีรอยต่อใดๆเสร็จแล้วก็นำมาปั๊มโลโก้ลงไปใช่แล้วส่วนรีเวทก็จะเป็นทองแดงหล่อแล้วก็ขัดแต่งด้วยมือเช่นเดียวกันครับและนะครับตัวขายึดหมุดจะเป็นสโควิลด้านในครับด้านในก็จะเป็นขาหมุดทองแดงจาก Govel USA ครับผมส่วนเส้นได้ครับโดยรวมก็จะตัดเย็บด้วยสีส้มกับสีเหลืองตามสไตล์คลาสสิกยีนได้ขาในรุ่นนี้เป็นสีขาในเป็นสีฟ้าครับผมก็ตามเอกลักษณ์ของกางเกงยีน Picklework เลยได้ขาในฟ้าก็ปลายขาฟ้านะครับพันส้มก็จะเห็นเป็นลูกโซ่ไข่ปลาครับผมเป็นจุดสีส้มกับใต้สีฟ้าตัวริมก็จะเป็นสีฟ้าเช่นเดียวกันเข้ากับกางเกงยีน Picklework ครับก็จะเป็นริมสีฟ้าแล้วก็พันด้วยดิ้นเงินดิ้นทองครับเสริมความสวยงามข้างละสีใช่ไหมครับข้างหนึ่งดิ้นเงินข้างหนึ่งเป็นดิ้นทองใช่ครับต่อมานะครับผ้ากระเป๋าด้านในนะครับก็จะเป็นลายประจำรุ่นเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้จะเป็นผ้าก้างปลาครับสีก็จะประมาณน้ำตาลอ่อนๆเข้ากับสีโคลนมัดเดอร์ครับผมก็ประมาณนี้ครับพี่หนึ่งสำหรับดีเทลได้ครับต่อไปครับจะเป็นดีเทลของตัวผ้ารหัส 23 ZZU ครับผมมาที่ด้านหลังกันก่อนเลยครับตัวป้ายหนังนะครับก็จะเป็นตัวป้ายหนังวัวนะครับตัวนี้เป็นเจ้าหมูม่วงครับผมจริงๆตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผ้าครับที่ถูกพัฒนาต่อยอดมาจากผ้ารหัสที่มีชื่อว่า22 ZZU ตัวนั้นเราจะใช้เป็นสีแดงครับบริเวณป้ายหนังที่เป็นตรงนี้จะเป็นสีแดงแต่เหมือนพอเราพัฒนามาเป็น23ครับเราก็เลยเพิ่มสีโดยการใส่เหมือนสีแดงที่ผสมกับความเข้มของสีน้ำเงินเข้าไปเพราะว่ามีความเข้มลึกขึ้นมีความหนาขึ้นมีความโหดมากยิ่งขึ้นพอแดงรวมกับน้ำเงินก็เลยกลายเป็นสีม่วงออกมาเป็นเจ้าหมูม่วงนั่นเองก็จะมีตรงไหนบ้างครับที่เป็นสีม่วงตรงนี้จะมีตรงตัวหนังสือนะครับบนตัวป้ายหนังแล้วก็ตรงคอยบ็อกเก็ตด้านหน้าครับผมอันนี้คือสีม่วงนะและตัวป้ายแท็บพิกเกอร์แท็บนะครับผมจะเป็นสีม่วงตัวอักษรสีเงินพูดถึงด้านหลังตรงนี้แล้วนะครับผมกางให้ดูเลยตัวนี้นะครับมาด้วยเสน่ห์ของอาร์คซ่อนด้วยซ่อนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการเดินลายเนาะเป็นการเดินลายด้วยมือเช่นเดิมส่วนด้านขวาเนี่ยจะใช้เป็นอาร์คซ่อนซึ่งก็จะเห็นลายเด่นชัดขึ้นมาเมื่อกางเกงเริ่มเฟดปกติเนี่ยอาร์คซ่อนจะไม่ค่อยได้อยู่ในลายผลิตปกติครับตัวนี้ก็ค่อนข้างพิเศษเลยถ้าใครอยากได้ในลายผลิตปกติเนี่ยและอยากได้อาร์คซ่อนเนี่ยก็ตอบโจทย์เลยครับตัวนี้ใช่ครับแน่นอนครับผมวัสดุหลักของตัวนี้เม็ดบนก็ยังเป็นตัวเนื้อเงินแท้อยู่เงินแท้เป็นแฟตพิกเกอร์เม็ดกลางก็จะเป็นตัวกระดุมทองเหลืองขึ้นรูปแล้วก็ปั๊มโลโก้ลงไปส่วนดีเวทตัวนี้ก็จะเป็นทองแดงเช่นกันครับผมนะครับด้านหลังก็จะเป็นมูสจากสโกวิลผ้ากระเป๋าด้านในของตัวรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นสกรีนเฉดสีม่วงเป็นผ้าก้างปลาสีขาวนำมาสกรีนลายประจำรุ่นตัวนี้ก็จะเป็นตัดเย็บด้วยได้สีส้มครับผมเน้นสีส้มเป็นหลักแต่ก็จะมีสีม่วงตามคอนเซปต์ของรุ่นเจ้าหมูม่วงครับโดยบริเวณขาในบริเวณคอยพ็อกเก็ตอย่างที่พี่หนึ่งบอกไปแล้วก็บริเวณลูกโซ่ปลายขาด้านใน
ครับดีเทลตรงนี้ด้วยที่เป็นสีม่วงด้านในก็เป็น ก็ ม่ว จะ ง เห็นขาในลูกโซ่ขาในนะครับผม ครับ แล้วก็ตรงลูกโซ่ปลายขาครับ ริมของผ้ารหัส 23 ZZU จะเป็นสีฟ้าพันดิ้นเงินนะครับ ก็คือเหมือนกับ 23MD เลยริมจะเป็นสีเดียวกัน สำหรับรุ่นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผม ถัดไปเลยกับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้หลาย ๆ ท่านกำลังให้ความสนใจกับรุ่นนี้ครับผม ครับ เราก็เลยขอมารีวิวให้ชมกันอีกรอบนึง อย่างตัวนี้มาในคอนเซปต์อียิปต์ครับผมเราก็เลยดึงเอาอิเลเมนต์ต่าง ๆ เอาอาร์ตเวิร์กต่าง ๆ ของอียิปต์เนี่ยมาใส่ในอาร์ตเวิร์กของรุ่นนี้ครับ ครับผม ก็จะมีอย่างเช่นสัญลักษณ์ของเทพต่าง ๆ มี อ่า พีระมิดมีแม่น้ำนายค ครั รับบ ผมรวมไปถึงแมลงสคารับที่เป็นสัญลักษณ์ของเทพเคปิก็จะมาอยู่ในป้ายหนังรุ่นนี้จะเห็นว่ามีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นมาก สวยงามมากๆนะครับดีเทลบนป้ายหนังของเรารุ่นนี้ ๆ นะ แล้ว ค ต รั อบ นนี้ก็มีความละเอียดมาก ๆ เราใช้สีทั้งหมดถึง 8 เฉดสีครับ อยู่ในป้ายเนี่ยเพื่อให้ถ่ายทอดรายละเอียดอาร์ตเวิร์กออกมาได้สวยงามแล้วก็สมจริงที่สุด ต่อไปเลยนะครับหลังจากป้ายหนังด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ครับผมเป็นโลโก้โดยวิธีการปักแบบใหม่ของเรา ครับ ที่มาใช้กับรุ่น 27 GT เป็นรุ่นแรกปักออกมาในสีน้ำเงินเข้มครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นแบบปั่นทำเป็นเหมือนลูกโซ่เล็ก จะปักคล้ายๆกับลูกโซ่ครับผม ๆ แล้วก็จะมีป้ายแท็บครับผมที่จะเป็นสีดำแล้วก็ตัวอักษรสีทอง แต่ว่าจะมีพิเศษตรงที่ตัว G ครับตัวอักษรตัว G เนี่ยเป็นสีแดง ซึ่งเราจะใช้ป้ายแท็บนี้ครับกับคอตตอนที่มาจากประเทศอียิปต์หรือว่ากีซ่าคอตตอนนั่นเองส่วนการตัดเย็บก็จะเน้นในสไตล์แบบสีส้มเหลืองครับ ครับด้านหน้าขอแหวกให้เพื่อนๆชม กระดุมนี้ครับเห็นอย่างนี้กระดุมเงิน โดยธีมของรุ่นนี้นะครับจากที่มาของคอตตอนเนาะเป็นประเทศอียิปต์แล้วก็จะมีในเรื่องของทราย ทะเลทรายพีระมิด แมทเทอเรียลหลักบนตัวนี้เรานำไปพ่นทรายไม่ว่าจะเป็นกระดุมเงินกระดุมเม็ดกลางที่เป็นทองเหลืองรวมถึงตัวรีเวทตรงนี้ด้วยครับที่เป็นตัวทองเหลือง ครับผม มีจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆไหมตรงนี้เราไม่ได้กดรีเวทเนื่องจากตัวเนื้อผ้าเนี่ยเขามีความหนานะครับแต่เราเย็บไว้อย่างแข็งแรงแล้วก็ดึงคอนเซปต์ของกางเกงแบบ1944มาใช้คือไม่ได้กดตัวรีเวทเข้าไปไม่ได้ลืมนะครับแต่เป็นตั้งใจแล้วก็ดีไซน์ของเขาสำหรับรุ่นนี้นี่ผ้ากระเป๋าก็จะเป็นผ้าครับกรีนสีสวยงามเหมือนป้ายหนังเช่นเดิมครับตัวนี้ก็สกรีนหลายสีเลยครับผมแล้วก็จริงๆผ้าตัวนี้เราเอาผ้าเป็นสีพื้นๆออกน้ำตาลอ่อนๆมาครับแล้วก็นำมาสกรีนลายให้เหมือนกับเท็กเจอร์ของกระดาษปาปิรุสซึ่งเป็นกระดาษจากประเทศอียิปต์ส่วนขาในก็ยังเป็นสีฟ้าตามแบบฉบับซิกเนเจอร์ของกางเกงยีนส์เวิร์คครับผมที่ปลายขาก็จะเป็นลูกโซ่ไข่ปลาสีฟ้ากับส้มเช่นเดิมครับแล้วก็จะมีสีริมตัวนี้โดดเด่นมากๆก็จะเป็นสีที่อินสปายมาจากสีของธงชาติประเทศอียิปต์ครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปเทียบไว้ให้ก็ประมาณนี้ครับพี่หนึ่งสำหรับตัวดีเทลคร่าวๆของทั้ง3รุ่นเพื่อนๆที่ชมมาถึงตรงนี้ก็อยากเห็นแล้วว่าแต่ละรุ่นเนี่ยแน่นอนว่าเอาใจสายปั้นเฟดอยากเห็นเฟดแล้วว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันเฟดหน้าตามาเป็นยังไงทิศทางประมาณไหนวันนี้เรามีตัวอย่างมาให้ชมแบบครบถ้วนเลยเริ่มจากตัวแรกเช่นกันนะครับนั่นก็คือ23 MD ครับตัวนี้นะครับเกมกลางเฟดไว้เพื่อนชมเดี๋ยวผมขออนุญาตถือกางเกงใหม่ไปด้วยครับจะได้เทียบกันไปเลยนี่นะครับของ23 MD เวลาเฟดออกมาแล้วเนี่ยแน่นอนตัวนี้ครับได้พุ่งด้านในเนี่ยเขาเป็นเฉดสีน้ำตาลนะครับหรือว่าสีมัดเดอร์ของเราเนี่ยสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีเฉดสีสนิมติดขึ้นมาด้วยนะครับสีสนิมมองแนวแบบเซอร์เนาะโอเคสำหรับคาแรคเตอร์ของเฟดตัวนี้แล้วด้านหลังเห็นเป็นอาร์คซ่อนนี่คือตัว First Pro นะครับถ้าเกิดเป็นตัวปกติก็จะเป็นอาร์คเดินไลน์ตัวนี้โอ้เห็นไหมครับตัวนี้คมชัดมากๆเลยใช่การโฮอินดิโก้เนี่ยเรียกได้ว่าทำได้ดีมากๆครับผมจุดที่เข้มครับเนี่ยแทบจะใกล้เคียงกันเลยนะกับตอนที่เป็นผ้าใหม่ครับแล้วก็ส่วนจุดที่อ่อนเนี่ยค่อยๆไล่มิติทำได้ดีมากๆสำหรับการโฮอินดิโก้ทำคอนทราสต์ใช่แล้วครับผมงามมากๆครับใครชอบเฟดสไตล์นี้นะครับ23 MD ครับตอบโจทย์เลยครับผมใช่แล้วนะครับต่อมาครับกับรุ่นเฟสของรุ่น23 ZZU โหดเลยคลาสสิกด้วยมีบิดนี่อย่างที่เราบอกไปว่ามันจะบิดขาซ้ายครับมีแตกเนื้อทรายตอนเฟดเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันบิดครับผมแล้วก็ในเรื่องพอผ้ามันเป็นอันซันฟลายเนาะผ้ามันมีเท็กเจอร์ที่มีความโหดดิบเวลาเฟดมันก็จะขึ้นเป็นเท็กเจอร์ขึ้นลายของผ้ามาด้วยเห็นไหมความเป็นขนพอเวลามันหลุดออกไปมันก็จะขึ้นเป็นเท็กเจอร์แบบนี้เลยครับพวกเวลาส่วนนี้ครับก็ยังมีความคมชัดไฮคอนทราสต์เช่นเดิมครับตรงนี้อันนี้ผมหยิบแบบตัวผ้าใหม่ที่เป็นวันวอตครับผมวันวอตมาให้เทียบให้ดูจุดหลังเข่าเนี่ยมันค่อนข้างที่แบบโหดมากๆเลยในเรื่องของสีเห็นไหมผมเทียบเข้มแบบน้ำเงินเกือบดำเลยตรงนี้แทบจะเป็นผ้าใหม่ใช่การโฮอินดิโก้สีมีความฉ่ำลึกแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกตัวนี้เขาจะมีอาร์คซ่อนหนึ่งข้างนะครับอาร์คซ่อนหนึ่งข้างแล้วก็อาร์คซ่อนก็คือเวลาตอนเป็นผ้าใหม่ครับเราจะยังไม่เห็นเนาะเพราะเรามีการปักอาร์คนูนไปด้านในแต่พอเมื่อกางเกงมันเกิดการเสียดสีเกิดการเฟดไปเนี่ยมันก็จะปรากฏลายขึ้นมาครับผมนี่ก็จะเห็นลายด้านขวาก็จะเป็นลายพอวอลครับโลโก้ของ Pico Works ครับผมต่อกันที่ตัวสุดท้ายครับผมตัวสุดท้ายครับ27 GTT ครับผมเดี๋ยวผมขอเนี่ยเทียบกางเกงใหม่ไปด้วยครับนะครับนี่เลยเฟสของตัวผ้ารหัส27 GTT 27 ออนตัวนี้นะครับด้วยความที่ตัวเนื้อผ้าอย่างที่บอกครับย้อมมาเข้มมากๆทำให้สีการเฟดเนี่ยจะยังค่อนข้างน้ำเงินฉ่ำน้ำเงินมีความฉ่ำลึกมากๆครับแล้วก็อันนี้เราได้รับการรีวิวจากนักปั้นของเราครับว่า
ผ้าตัวเนี้ยเฟดยากมากๆการโฮอินิโก้ของรุ่นเนี้ยดีมากๆสีหลุดยากมากด้านหลังแล้วก็ตัวนี้คุณนิกรเช่นกันใส่นะครับแล้วก็เลือกเป็นทรงวินเทจรูทหรือ number 8ใส่นะก็มีความแบบใหญ่หน่อยพอเวลาเป็นเฟดของ number 8มันก็จะมีความห่างของรอยยับหลังเข่าเนี่ยก็จะมีความห่างใช่อันนี้จะเป็นเสน่ห์หนึ่งของทรงกระบอกใหญ่ที่ออกมาในเรื่องของคอนทราสต์การเฟดในรูปลักษณ์นี้นะครับสีก็จะมีความฟ้ามีความฉ่ำลึกสวยงามครับใช่ครับถ้าใครชอบไปทางฟ้าก็ตัวนี้จะตอบโจทย์เลยด้วยผ้าเนี่ยมันมีการปั่นมาด้วยเส้นใหญ่ครับเวลาแตะเนื้อเนี่ยครับผมจะเห็นความจัดจ้านของเนื้อผ้ามากๆเลยเห็นไหมฮะเวลาเฟดมันก็จะเห็นถึงลายทอผ้าอย่างชัดเจนเนาะเพราะมันเป็นได้ขนาดใหญ่พอมารีวิวเองนี่ครบ3ตัวเลือกยากนะนี่เห็นตัวนี้แล้วแบบสวยทั้ง3ตัวเลยใจหวั่นไหวเลยเนี่ยแต่ละตัวก็จะมีจุดเด่นที่โดดเด่นแตกต่างกันครับถ้าชอบทางไหนก็ไปทางนั้นได้เลยครับสำหรับตัวราคานะครับพูดถึงราคาก่อนนะครับ23 MD นะครับราคา 8,750 บาทในทรงขายาวครับผมตัดมาจนถึงทรงกระบอกใหญ่ number 8นะครับก็คือรุ่นสำหรับไฟพิกเกอร์ครับจะไม่ได้ทำใน No 10 No 11 แล้วก็ 2B 2E ที่เป็นทรงช่างทรงเวิร์กแวร์เนาะเพราะด้วยผ้าที่มันมีความหนามันจะไม่สามารถห่อบริเวณข้างตัวได้ส่วนขาสั้นจะอยู่ที่ราคา 6,750 บาทครับในทรง 2A ส่วนตัว23 ZZU ครับก็ขายยาวอยู่ในราคา 8,350 บาทครับแล้วก็ขาสั้นในราคา 6,350 บาทส่วนตัวสุดท้ายนะครับ27 GTT นะครับ27 ปอนด์ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 9,250 บาทนะครับในส่วนของขายาวครับผมและขาสั้นอยู่ที่ 7,250 บาทครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบผ้าหนานะครับหรือว่ากำลังอยากจะได้ไปแข่งในรายการประกวดเฟสนะครับก็สามารถนะครับเลือกกันเข้ามาได้เลยนะครับครับผมผ้าหนาใส่มันใส่สนุกครับผมเพื่อนๆสามารถสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้ทางออนไลน์ครับผมหรือว่าสามารถเข้ามาชมผ้าเข้ามาชมกางเกงตัวจริงได้ที่ช็อปถนนพิบูลสงครามจังหวัดนนทบุรีครับหรือว่าสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น2ก็ได้เช่นกันครับผมก็สำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ